ส้หอมหวานที่มันเป็นหลอดอันนั้นเอามาหยิบก่อนดีกว่าสูตรตำแรกไหนมาเป็นสีเดียวค่ะอันนี้เราจะเป็นเมนูส้มตำปูปลาร้านะคะทางร้านของหนูจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็จะเป็นแบบตำบ้านๆตำแบบอีสานไปเลยบางร้านเขาก็จะมีแบบตำอย่างนั้นอย่างนี้แต่คือร้านหนูคือส้มตำอย่างเดียวตำปูปลาร้าอย่างเดียวโอเคงั้นเรามาเลยค่ะสั่งได้นะคะว่าจะเอาเผ็ดเท่าไหร่ไม่เผ็ดจะเอาเผ็ดแบบเผ็ดสุดๆยังไงก็สั่งได้ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะทางร้านหนูจะใส่เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยหวานเท่าแบบเราใส่น้ำตาลใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราจะชอบสามารถสั่งได้นะคะว่าแบบผัดกะเพรานะคะกะเพราเนื้อทางร้านหนูจะมีผัดกะเพราเนื้อสดแล้วก็มีเนื้อตุ๋นแล้วเราจะเอารวมทั้งหมดเลยก็ได้ก็จะมีพวกเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้หนูจะมาตำพริกกระเทียมก่อนสั่งได้นะคะว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยให้ได้หมดเราเตรียมพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะโอเคเราก็จะมาทำผัดกะเพราเนื้อตุ๋นกันนะคะไปเลยเราจะใส่พริกกระเทียมไปผัดแล้วแต่ร้านมันจะเป็นสูตรใครสูตรมันแต่ร้านหนูจะเอากะเพรากับพริกก็คือผัดใส่ด้วยกันไปเลยลงทั้งหมดเลยได้ถ้าผัดกับพริกกะเพรามันจะสดกว่าพร้อมน้ำซุปสูตรเด็ดของกะเพราที่นี่ก็คือน้ำซุปเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าน้ำซุปที่หนูรสดีนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยไม่ค่ะเดี๋ยวเอากำลังกระปุ้งไปก่อนจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่แบบลูกค้าจะชอบสั่งกันก็จะเป็นขอเป็นเนื้อหมกมันทำยังไงมันก็แล้วแต่ร้านนะคะว่าร้านจะทำยังไงแต่ร้านหนูก็จะทำประมาณนี้
เส้นมานะคะ เดี๋ยวมันจะแบบเละไปเราจะมาคลุกอันนี้ก็จะเป็นของพวกผสมที่หนูเก็บไว้นะจะมีตับด้วย เดินทางเส้นแดง เราจะเติมเลือดไปอันนี้จะเป็นเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นหม้อไฟ ถ้ามาที่ร้านก็สั่งเลยค่ะหม้อไฟนมโต ส่วนเขาก็จะถามนะคะว่าหม้อไฟนมโตมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีแบบทุกอย่างที่อยู่ในร้านคือใส่ให้หมดทุกอย่าง มาดูวิธีทำกัน ทางร้านหนูจะไม่มีถั่วงอกนะคะ จะเป็นสลัดกับผักบุ้ง เพราะว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวของหนูจะเป็นสูตรอีสานล้วนๆเลยจะกลมกล่อมกว่าถั่วงอกเพราะบางคนเขามาอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ใส่ถั่วงอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถั่วลิสงบดนะคะเราจะคั่วเองลูกค้าบางคนพี่ขอแบบใส่ให้พี่หน่อยเยอะๆนะอะไรเงี้ยก็จะใส่ให้กระเทียมเจียวที่ร้านของหนูจะเจียวเองนะคะมันจะหอมกว่าที่ไปซื้อแบบตามตลาดเนื้ออันนี้จะเป็นส่วนเนื้อตรงนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่มันเป็นเนื้อรวมทั้งหมด มันจะแบบอร่อยกว่า มันจะเป็นเนื้อติดเอ็นเนื้อติดมันจะรวมมันทั้งหมดก็จะคุ้มราคาหม้อไฟจะอยู่ที่180กับ250ก็จะเป็นหม้อใหญ่ แต่อันนี้หนูทำเป็นหม้อเล็กหม้อกลางอันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อแก้วนะก็จะเป็นสไปน้ำสไปน้ำที่ร้านหนูจะลวกก่อนเพราะมันก็จะมีของเนื้อเนาะมันก็แต่ละส่วนมันจะมีความคาวแตกต่างกันไปเราก็โรยผักนิดนึงเราก็จะเอาแบบเป็นข้นๆอันนี้มันจะเป็นฟองที่หนึ่งจริงๆต้องเอาฟองออกที่ร้านสั่งได้นะคะว่าจะเอาน้ำตกหรือเอาน้ำใสก็ได้